Kids Cooking วันนี้มีเมนูแซนด์วิชมาฝากน้องๆค่ะเมนูนี้เด็กๆจะได้สนุกไปกับการตกแต่งหน้าตาของแซนด์วิชให้ออกมาน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะไปดูวิธีทำแซนด์วิชทูน่ากันเลยเราจะตัดขนมปังแผ่นนะคะให้มีปลายมนๆด้านหนึ่งเตรียมเอาไว้ค่ะจากนั้นก็นำทูน่าสเปรดมาทาลงบนขนมปังค่ะนำขนมปังอีกแผ่นนะคะมาประกบทีนี้ก็วางชีสที่ตัดเป็นรูปทรงเดียวกับขนมปังนะคะลงไปบนขนมปังอีกทีนึงค่ะตกแต่งให้เป็นหน้าตามินเนี่ยนหรือการ์ตูนที่ชอบได้เลยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแซนด์วิชทูน่ามินเนี่ยนของเราเป็นยังไงคะวิธีทำไม่ยากเลยเปลี่ยนหน้าตาแซนด์วิชธรรมดาให้น่ารักน่ารับประทานด้วยใช่ไหมล่ะครั้งหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ